สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวไฟไซเรน LED รุ่น RR-WB40 นะครับไฟไซเรนตัวนี้นะครับมีให้เลือก2สีนะครับคือสีเหลืองและสีแดงนะครับแรงดันไฟฟ้านะครับมีให้เลือก3แบบนะครับ12โวลต์24โวลต์หรือ220โวลต์นะครับไฟไซเรนตัวนี้นะครับมี LED นะครับทั้งหมด24ดวงนะครับให้กำลังไฟประมาณ3วัตต์นะครับฐานนะครับมีความกว้างนะครับประมาณนะครับ170มิลลิเมตรนะครับส่วนความสูงนะครับจากพื้นนะครับจนถึงจุดนี้นะครับประมาณ230มิลลิเมตรนะครับฐานที่ให้นะครับเป็นฐานแบบขาตั้งเหล็กอย่างนี้นะครับสามารถไปยึดติดกับหลังคาได้นะครับแล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันการทำงานได้3แบบนะครับโดยที่สามารถเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานได้ที่สวิตช์ใต้ฐานตรงนี้นะครับโดยที่ผลักซ้ายนะครับอยู่ตรงกลางหรือไม่ก็ผลักไปทางขวาอย่างนี้นะครับนี่นะครับสามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการทำงานได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการทดลองไฟให้ดูนะครับตัวนี้นะครับเป็น220โวลต์นะครับที่เราเลือกมาทดลองให้ดูนะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแฟลชกระพริบแบบช้านะครับเดี๋ยวผมจะผลักสวิตช์ไปทางขวานะครับโอเคอันนี้จะเป็นฟังก์ชันการทำงานแบบหมุนนะครับถ้าผมผลักสวิตช์กลับมาตรงกลางเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นแฟลชกระพริบแบบช้านะครับถ้าผลักไปด้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นแฟลชกระพริบแบบเร็วนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจไฟไซเรน LED รุ่น RR-WB40 ตัวนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้3ช่องทางนะครับ1ทางโทรศัพท์นะครับ2ผ่านทาง Line แอดนะครับ3นะครับผ่านทางหน้าเว็บไซต์นะครับขอบคุณมากครับ